เราจะมีองค์ประกอบที่จะมีอายุน้อย100 ล้านได้นั่นหมายความว่าเราต้องครบทั้ง3ด้านจริงๆคือทั้งความสามารถและจริยธรรมควบคู่ไปกับความทะเยอทะยานที่เหมาะสมสวัสดีครับผมพฤทธิพงศ์เป็นผู้บริหารระดับภาคพื้นเอเชียปากีสถานในธุรกิจพลังงานระดับโลกมีประสบการณ์ทำงานมาในหลายประเทศประจำการต่างประเทศมาเป็นเวลานานพอสมควรได้แลกเปลี่ยนความคิดในเชิงบริหารอุตสาหกรรมและมาถึงจุดที่รู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดให้กับคนไทยได้รับรู้ได้เรียนรู้เพื่อจะพัฒนาอุตสาหกรรมไทยต่อไปสวัสดีครับสำหรับใน EP ตอนนี้อยากจะขอพูดถึงเรื่องของความสามารถกับความทะเยอทะยานนะครับเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพการงานอย่างยั่งยืนความสามารถของคนเราจะต้องสมดุลกับความทะเยอทะยานที่เรามีอยู่ด้วยและเหนือสิ่งอื่นใดก็จะต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตของจริยธรรมอย่างเคร่งครัดอยากจะให้ดูโมเดลนี้ประกอบในกรอบแนวคิดนี้คนเราอาจจะพบว่าเราตกอยู่ในใน4 quadrant นี้นะครับข้อแรกก็คือ 1. คุณอาจจะเป็น successful go getter ก็คือผู้ที่ประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนเพราะว่ามีทั้งความสามารถสมดุลกับความทะเยอทะยานและจริยธรรม quadrant ที่ 2 ก็คือเป็น career survivor ก็คือเป็นผู้ที่สามารถที่จะอยู่รอดได้ในอาชีพการงานคือมีทั้งความรู้แต่ว่าขาดความทะเยอทะยานคอร์สที่3คนกลุ่มที่3เขาเรียกว่า dangerous mindset คือมีความทะเยอทะยานสูงมากกว่าความสามารถจนกระทั่งเป็นไฟเผาผลาญตัวเองคนกลุ่มนี้จะต้องได้รับการโค้ชดีๆและต้องไม่คิดสั้นอยากรวยทางลัดอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันก็คือ middle of nowhere ก็คืออยู่ในภาวะที่หลงทางก็คือในเรื่องของการประกอบอาชีพเนื่องจากขาดทั้งความสามารถขาดทั้งแรงจูงใจในการดำเนินชีวิตควรจะต้องหาผู้ที่ให้คำปรึกษาในเชิงจิตวิทยาด้วยในเรื่องการประกอบอาชีพด้วยซึ่งตรงภาพนี้โดยส่วนตัวแล้วผมเองมีความเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพอยู่ในตัวเองที่จะสามารถนำออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ถ้าเราเข้าใจวิธีคิดหรือกรอบแนวคิดแบบนี้อยากจะขอฝากไอเดียไว้เล็กๆน้อยๆว่าในปัจจุบันเรามีค่านิยมในสังคมอยู่อย่างหนึ่งบอกว่าอายุน้อย100 ล้านไม่ผิดที่เราจะมีความทะเยอทะยานแบบนั้นแต่ขอให้กลับไปดูโมเดลที่เพิ่งได้อธิบายไปว่าเราจะมีองค์ประกอบที่จะมีอายุน้อย100 ล้านได้นั่นหมายความว่าเราต้องครบทั้ง3ด้านจริงๆคือทั้งความสามารถและจริยธรรมควบคู่ไปกับความทะเยอทะยานที่เหมาะสมแต่ในความเป็นจริงแล้วอายุน้อยไม่ต้องมี100 ล้านก็ได้ขอให้สั่งสมความสามารถและประสบการณ์ดำเนินชีวิตอย่างพอเหมาะพอดีก็จะดำเนินชีวิตได้อย่างประสบความสำเร็จเช่นกันขอบคุณครับ